อัสสลามุอะลัยกุมครับผมอาลีคลายเหงาครับครับผมเดนิชคัมแบ็กครับกลับมาอีกครั้งครับกับช่วง Good Station ครับผมหลังจากการบุกอัฟกานิสถานตำรวจโลกของเราก็พยายามที่จะสื่อสารกับคนรอบโลกให้ทราบถึงภัยร้ายที่เกิดขึ้นจากกลุ่มก่อการร้ายอัลเคดาครับครับผมและยังคงปิดบังความจริงของเหตุการณ์ในวันไว้อย่างมิดชิดครับจะว่าไปแล้วในการทำสงครามแต่ละครั้งเนี่ยย่อมมีการผ่านงบประมาณมาอย่างเยอะเวอร์มากจังเลยฮะเยอะเวอร์ก็พอเยอะมากๆครับผมแน่นอนว่าพี่การไม่ยอมขาดทุนแน่ๆฮะวิธีหาทุนคืนของเขาเนี่ยก็คือการเข้าไปควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จของอัฟกานิสถานไว้ทั้งหมดครับผมควบคุมอำนาจใช่รวบรวมทุกอย่างไว้เลยเบ็ดเสร็จเลยใช่ครับแล้วก็ทำการลำเลียงแก๊สหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆเนี่ยทำออกมาเอามาค้าขายเพื่อคืนทุนเข้ากระเป๋าตัวเองครับผมเรียกว่าทำกันสนุกสนานเลยควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จนี่มันเรียกว่าปล้นหรือเปล่าเหมือนเคยได้ยินในไทยนะอ๋อโอเคครับผมมันคงเป็นวิธีการหารายได้พิเศษแบบพาร์ทไทม์ของอเมริกาเขาเนี่ยครับพาร์ทไทม์ครับผมการปล้นอัฟกานิสถานฮะไม่ถึงอึดใจน้ำมันในอัฟกันก็คงจะหมดครับผมน่าจะเหลือน้อยลงนะฮะก็คงยังไม่พอกับเงินที่จ่ายออกไปในการทำสงครามพี่บูธของเราก็ได้สร้างสตอรี่ขึ้นมาใหม่ครับผมอลังการงานสร้างกว่าเดิมเลยครับผมโดยการป้ายความผิดให้จอมเผด็จการของอิรักอย่างซัดดัม ฮุสเซนครับเริ่มจากการประโคมข่าวในอิรักว่ามี Weapons of Mass Destruction หรือ WMD ครับครับผมอันนั้นแหละครับคืออาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงครับผมและพยายามโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาคมโลกเนี่ยได้เห็นว่าอิรักเป็นภัยคุกคามต่อโลกในขณะนั้นครับและยังย้ำให้เห็นชัดอีกครับว่าซัดดัมเนี่ยมีอาวุธร้ายแรงและสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอัลเคดาจึงเป็นสาเหตุที่จะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเพื่อตัดตอนผู้สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายครับเหตุการณ์นี้คงขาด UN ไปไม่ได้เมื่อ UN ทราบเรื่องก็เลยเล่นไปตามบทครับส่งคนเข้าไปตรวจสอบและซัดดัมก็ยอมให้มีคนเข้าไปตรวจสอบเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดผลปรากฏว่าไม่เจออาวุธอันตรายที่ว่าครับและไม่มีอะไรยืนยันเลยครับว่าซัดดัมกับผู้ก่อการร้ายเนี่ยเกี่ยวข้องกันอาวุธที่อันตรายที่สุดผมว่าน่าจะเป็นหนังสติ๊กฮะสติ๊กมันเหมือนเบสสติ๊กชิคเก้นสติ๊กที่เรากินเป็นแท่งๆที่เราทอดกันจ้ะอเมริกาเองเลยต้องชะลอการบุกอิรักในครั้งนี้เอาไว้และแผนการของอเมริกาที่วางไว้ต้องชะงักลงแผนการที่ว่านี้ก็คือการบุกทั้งหมด7ประเทศในระยะเวลา5ปีครับผม7ประเทศที่ว่านี้ก็คืออิรักซีเรียเลบานอนลิเบียโซมาเลียซูดานและจบที่อิหร่านครับนี่ยังไม่นับรวมอัฟกานิสถานที่ถล่มไปก่อนหน้านี้นะครับ8ประเทศเป็น8ประเทศครับผมครับผมซึ่งเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ประเทศเหล่านี้โดนโจมตีไปเรียบร้อยแล้วจากสื่อต่างๆประโคมให้เห็นว่าประเทศเหล่านี้เป็นผู้ร้ายหรือตัวร้ายในประชาคมโลกจะได้ง่ายต่ออเมริกาในการบุกทำสงครามต่อไปตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือหลังจากเหตุการณ์ในวันครับผมและการบุกเข้าถล่มอัฟกานิสถานเนี่ยข้อเท็จจริงหลังจากนั้นก็ชี้ชัดให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่ละครฉากใหญ่เท่านั้นครับกล่าวหาว่าอิรักมีอาวุธ WMD หรืออาวุธร้ายแรงนั่นเองครับและสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอัลเคดาครับซึ่งในการตรวจสอบเนี่ยครับผมอิรักเนี่ยไม่มีอาวุธดังกล่าวและรวมไปถึงการช่วยเหลือกลุ่มอัลเคดาเลยแม้แต่น้อยการสร้างภาพให้ฮิซบุลลอฮ์แห่งเลบานอนกลายเป็นกลุ่มก่อการร้ายระดับโลกครับในความเป็นจริงพวกเขาเป็นเพียงแค่กองทัพที่ต้องการปกป้องดินแดนของตัวเองของเลบานอนจากการลุกรานของอิสราเอลครับการใส่ร้ายอิหร่านว่ามีการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ทำลายล้างสูงครับผมอิหร่านเนี่ยทำแค่พลังงานนิวเคลียร์เพื่อไว้ใช้ภายในประเทศเพียงเท่านั้นครับสุดท้ายแต่แน่นอนว่าไม่ท้ายสุดก็คือการใส่ร้ายรัฐบาลซีเรียว่ามีการใช้อาวุธเคมีก็คือก๊าซซาลินในการสังหารประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลของบัสซัดครับผมความเป็นจริงแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีอาวุธดังกล่าวแต่กลายเป็นว่าฝ่ายต่อต้านเองนั่นแหละที่มีอาวุธนั้นเองและด้วยความอัดอั้นของจอร์จบุชเขาจึงไปคุยลับๆกับโทนี่แบร์ของอังกฤษครับผมเพื่อให้การสนับสนุนในการเข้าลุยอิรักก็คือการปฏิบัติการบุชแบร์ร่วมใจประกาศว่าพวกตนจะใช้หลักการสิทธิการป้องกันตนเองครับผมหรือ right to self defense ครับ right to self defense And I tried hard to be proud of my service, but all I could feel was shame. And racism could no longer mask the reality of the occupation. These were people, these were human beings. I've since been plagued by guilt anytime I see an elderly man, like the one who couldn't walk,
who we rolled onto a stretcher and told the Iraqi police to take him away. I feel guilt anytime I see a mother with her children, like the one who cried hysterically and screamed that we are worse than Saddam as we forced her from her home. I feel guilt anytime I see a young girl, like the one I grabbed by the arm and dragged into the street. We were told we were fighting terrorists. The real terrorist was me, and the real terrorism is this occupation. Racism within the military has long been an important tool to justify the destruction and occupation of another country. It has long been used to justify the killing, subjugation, and torture of another people. Racism is a vital weapon employed by this government. It is a more important weapon than a rifle, a tank, a bomber, or a battleship. It is more destructive than an artillery shell, or a bunker buster, or a Tomahawk missile. While all those weapons are created and owned by this government, they are harmless without people willing to use them. Those who send us to war do not have to pull a trigger or lob a mortar round. They do not have to fight the war, they merely have to sell the war. They need a public who is willing to send their soldiers into harm's way. They need soldiers who are willing to kill and be killed without question. They can spend millions on a single bomb, but that bomb only becomes a weapon when the ranks of the military are willing to follow orders to use it. They can send every last soldier anywhere on earth, but there will only be a war if soldiers are willing to fight. And the ruling class, the billionaires who profit from human suffering, care only about expanding their wealth, controlling the world economy, understand that their power lies only in their ability to convince us that war, oppression, and exploitation is in our interest. They understand that their wealth is dependent on their ability to convince the working class to die to control the market of another country. And convincing us to kill and die is based on their ability to make us think that we are somehow superior. Soldiers, sailors, Marines, airmen have nothing to gain from this occupation. The vast majority of people living in the U.S. have nothing to gain from this occupation. In fact, not only do we have nothing to gain, but we suffer more because of it. We lose limbs, endure trauma, and give our lives. Our families have to watch flag-draped coffins lowered into the earth. Millions in this country without health care, jobs, or access to education must watch this government squander over $450 million a day on this occupation. Poor and working people in this country are sent to kill poor and working people in another country to make the rich richer. And without racism, soldiers would realize that they have more in common with the Iraqi people than they do with the billionaires who send us to war. I threw families onto the street in Iraq, only to come home and find families thrown onto the street in this country, in this tragic and unnecessary foreclosure crisis. We need to wake up and realize that our real enemies are not in some distant land. They're not people whose names we don't know and cultures we don't understand. The enemy is people we know very well and people we can identify. The enemy is a system that wages war when it's profitable. The enemy is the CEOs who lay us off from our jobs when it's profitable. It's the insurance companies who deny us health care when it's profitable. It's the banks who take away our homes when it's profitable. Our enemy is not 5,000 miles away. They are right here at home. If we organize and fight with our sisters and brothers, we can stop this war, we can stop this government, and we can create a better world.